ในโลกใบนี้จะมีสักกี่ที่ที่รู้ว่ามันลำบากแต่ก็ยังอยากจะไปให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วจะมีอีกสักกี่ที่ที่ไปแล้วก็อยากจะกลับไปอีกและหนึ่งในนั้นก็คือเมื่อลมหนาวมาเยือนภาพใบเมเปิลสีแดงและภาพความประทับใจต่างๆที่ปรากฏตามสื่อโซเชียลมีเดียบนภูเขายอดตัดรูปหัวใจแห่งนี้ทำให้เรานึกย้อนกลับไปเมื่อ4 ปีที่แล้วตอนนั้นเรามีโอกาสได้ขึ้นภูกระดึงเป็นครั้งแรกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นหน้าแล้งทำให้เราอยากจะกลับไปพิชิตเส้นทางน้ำตกอีกสักครั้งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปในตอนนั้นเมื่อตัดสินใจได้แล้วว่าจะต้องกลับไปอีกสักครั้งหนึ่งชวนเพื่อนคนไหนไปเพื่อนก็มักจะบอกว่าไม่ไหวแล้วหรอคะตัวเองมาทรมานทำไมเนี่ยนอนอยู่บ้านดีๆไม่ชอบไม่ค่ะไม่แต่ทำไมสถานที่ที่ขึ้นมาลำบากแห่งนี้ถึงมีผู้คนมาเที่ยวกันมากมายบางคนมาเช้าเย็นกลับบางคนก็มาพักค้างคืนบางคนวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงบางคนพาลูกบางคนพาหลานบางคนก็พาเด็กน้อยขึ้นมาด้วยและแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะกลับไปพิชิตภูกระดึงอีกสักครั้งหนึ่งพร้อมกับเพื่อนร่วมทริปที่เราหลอกมาได้ชวนมาได้อีก3 คนการเดินทางพิชิตภูกระดึงของ4 สาวต่างวัยจึงได้เริ่มขึ้นดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ภูกระดึงนะคะเราจะมาซ้อมแบกเป้ขึ้นภูกระดึงค่ะโลกหาหมดตอนนี้เราอยู่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะแต่เราเจอปัญหาก็คือลูกหาบหมดแล้วเมื่อเรามาถึงที่ทำการอุทยานผ่านจุดคัดกรองโควิดมาแล้วเราก็จะต้องมาต่อคิวเพื่อซื้อบัตรติดสัมภาระเพื่อใช้จ้างลูกหาบในการขนสัมภาระเราขึ้นไปในวันที่เรามาถึงมีนักท่องเที่ยวเยอะมากแต่จำนวนลูกหาบมีแค่100 คิวแล้วเราก็มาไม่ทันลูกหาบซึ่งก็แน่นอนว่าเราจะต้องแบกสัมภาระขึ้นไปเองนี่แบกหมดนี่เลยเหรอคะกี่กิโลคะเนี่ย70ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะอ๋อ6 ถึง 7เนาะโชคดีหน่อยที่เรานำรถส่วนตัวมาทำให้เราสามารถจัดกระเป๋าใหม่ได้นำสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกไปให้มากที่สุดไม่เนี่ยกระเป๋านี่ไม่ต้องเอาเนี่ยใส่อันนี้แทนก็ได้จากที่ทำการอุทยานจนถึงจุดสูงสุดที่เรียกว่าหลังแปเราจะต้องปีนขึ้นไปผ่านซัมต่างๆซึ่งเป็นจุดพักเป็นระยะทาง5.5 กิโลเมตรหลังจากนั้นจะต้องเดินต่ออีก 3.5 กิโลเมตรเพื่อไปยังจุดกางเต็นท์รวมระยะทางทั้งสิ้น 9 กิโลเมตรแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปก็อย่าลืมหยิบผู้ช่วยผู้พิชิตติดมือไปด้วยนะคะโดยจะเป็นไม้ไผ่ที่ทางอุทยานเขาเตรียมไว้ให้ตรงบริเวณทางขึ้นค่ะ9 นาฬิกา 15 นาทีนะคะเดี๋ยวจะมาดูว่าเราจะใช้เวลาในการเดินขึ้นไปกี่ชั่วโมงนะคะหอบแล้วค่ะยังไม่ทันไรเริ่มหอบแล้วค่ะคือลำพังเดินขึ้นก็เหนื่อยนะคะนี่ยังต้องแบก7 กิโลนะคะขึ้นมาบนหลังนี่คือ7 กิโลนะคะ
หลังจากเดินขึ้นมา1กิโลเมตรเราก็จะเจอจุดพักจุดแรกที่เรียกว่าซัมแฮกนะคะซึ่งจะมีร้านค้าต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือร้านขายของที่ระลึกและของใช้จำเป็นต่างๆที่เราต้องใช้และในแต่ละซัมก็จะมีห้องน้ำไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะยิ่งเราปีนสูงขึ้นไประยะทางก็จะเริ่มชันมากยิ่งขึ้นและมีหินมากขึ้นจะต้องใช้ความระมัดระวังในการปีนขึ้นไปและบางช่วงเราก็ต้องปีนบันไดเมื่อเรามาถึงบันไดที่มีความสูงและชันมากๆนั่นหมายความว่าเราใกล้จะถึงหลังแปแล้วไปก่อนนะคะอีกนิดเดียวแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่หลังแปแล้วนะคะใช้เวลาในการเดินขึ้นมาก็คือ8 ชั่วโมงค่ะ8 ชั่วโมงเต็มๆก็คือเดินมาเรื่อยๆนะคะช้าๆพักมาทุกซัมเลยค่ะเดี๋ยวเราจะต้องเดินเป็นทางลาดนะคะเดินไปต่ออีกประมาณ 3.5 กิโลนะคะรวมระยะทางทั้งหมดเนี่ยก็คือประมาณ9 กิโลเมตรค่ะนี่นะคะจะเป็นเส้นทางจากหลังแปนะคะไปจนถึงจุดกลางเต็นท์นะคะอากาศข้างบนเริ่มจะเย็นแล้วนะคะพระอาทิตย์ก็รับขอบฟ้าไปแล้วกำลังจะมืดแล้วนะคะสวยนะ18 นาฬิกา 35 นาทีและแล้วเราก็มาถึงจุดบริการนักท่องเที่ยวลานกลางเต็นท์ของเรานั่นเองนะคะเป็นกลุ่มสุดท้ายเป็น4 คนสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับวันนี้ หลังจากที่เราจัดแจงเรื่องที่พักเรียบร้อยแล้วการกินหมูกระทะเมื่อมาเยือนภูกระดึงจึงเป็นไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเนื่องจากอากาศข้างบนหนาวมากการกินหมูกระทะร้อนๆจึงเป็นอะไรที่ฟินมากขอบอกช
ช้าวันถัดมาเราตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่น โดยเราจะต้องเดินเท้าไปเป็นระยะทาง 1.6 กิโลเมตร ตรงนี้จะเป็นลานพระแก้วนะคะ กลับจากดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่น เราก็แวะมาไหว้พระที่ลานพระแก้ว จะเป็นลานโล่งๆแบบนี้นะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างทางกลับห่างจากผานกแอ่นมาประมาณ 500 เมตรค่ะ หลังจากที่เรากลับจากดูพระอาทิตย์ขึ้นเราก็จะต้องมารับประทานอาหารเช้าและเตรียมตัวเพื่อที่จะเดินทางท่องเที่ยวบนภูกระดึงเป็นระยะทางเกือบ 20 กิโลเมตรดังนั้นเราจะต้องเตรียมอาหารและน้ำดื่มไปให้เพียงพอเนื่องจากร้านอาหารแต่ละที่อยู่ห่างไกลกันมากอันนี้จะเป็นแผนที่เส้นทางเดินเท้าในอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะ โดยทริปนี้ของเราก็คือเราจะเริ่มจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ไปยังพระพุทธเมตตา จากนั้นเราก็ไปยังน้ำตกเพ็ญภพใหม่นะคะ แล้วก็น้ำตกโพนภพน้ำตกเพ็ญภพนะคะ แล้วก็มายังน้ำตกถ้ำใหญ่นะคะ จากนั้นเราก็เดินมายังสระอโนดาตแล้วก็ตัดมาผาเหยียบเมฆนะคะ แล้วก็เดินมายังผาหมากดูกแล้วก็กลับมาจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ เส้นทางน้ำตกที่เราจะไปไม่อนุญาตให้เข้าหลัง 15 นาฬิกาเนื่องจากเป็นเวลาที่ช้างป่าจะออกมาหากินแล้วถ้าบังเอิญช้างป่าออกมาหากินก่อนเวลาเราเจอช้างป่าเราควรจะวิ่งหนีป่าราบหรือเราควรจะแกล้งตายดีวะ
ตลอดเส้นทางน้ำตกเราจะต้องเดินผ่านป่าเลียบลำธารและน้ำตกไม่มีร้านค้าไม่มีร้านอาหารใดๆดังนั้นเราจะต้องเตรียมอาหารมาเองหิวเมื่อไหร่ก็นั่งพักรับประทานอาหารท่ามกลางธรรมชาติฟังเสียงน้ำตกและที่สำคัญเราจะไม่ทิ้งขยะไว้ให้เป็นการรบกวนและทำลายธรรมชาติฤดูฝนน่าจะมีน้ำเต็มนี้เลยนะจะเป็นน้ำตกใหญ่มากฤดูฝนเนี่ยไปตรงนั้นนะตรงนั้นหลังจากที่เราออกจากเส้นทางน้ำตกเพื่อไปยังสระอโนดาตเราจะต้องเดินผ่านป่าสนและบางช่วงจะเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆไม่มีร่มเงาให้บังแดดดังนั้นเราควรจะเตรียมอุปกรณ์ป้องกันแดดมาให้พร้อมกลุ่มของพวกเราใช้เวลาแต่ละที่ค่อนข้างนานทำให้เรามาถึงผาเหยียบเมฆในเวลาเกือบ5 โมงเย็นหากจะเดินต่อไปยังผาหล่มสักซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า4 กิโลเมตรก็คงจะไม่ทันพระอาทิตย์ตกดินทำให้เราต้องตัดใจเดินกลับถ้าหากใครอยากจะไปให้ครบทุกจุดเที่ยวให้ทั่วภูกระดึงก็คงจะต้องมานอนสัก4 วัน 3 คืนนะคะในวันที่เราจะต้องลงจากภูกระดึงซึ่งเราจะต้องมาซื้อบัตรติดสัมภาระในการจ้างลูกหาบโดยเจ้าหน้าที่จะเปิดขายเวลา 6 โมงเช้าแต่เราก็ตื่นมาเข้าคิวตั้งแต่ตี 5เพราะเราไม่อยากพลาดคิวแล้วต้องแบกกระเป๋าลงเองอีกแล้วหลังจากที่เราได้คิวและส่งกระเป๋าให้ลูกหาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เดินไปยังอ่างเก็บน้ำไพรัตน์ซึ่งห่างจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวไป300 เมตรขณะนี้เวลา 9 นาฬิกาตรงนะคะเรากำลังเดินลงจากภูกระดึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้เวลาในการเดินลงกี่ชั่วโมงนะคะ
ภาพแต่ละคนนะคะ ถึงแล้วค่ะ 15 นาฬิกา บ่าย 3 โมง